สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับภาษาไทยของพายุวันนี้นะครับผมจะทำ Q&A ถามตอบกับพายุนะครับช่วงนี้มีคำถามเรื่องผมหลายอย่างนะครับเช่นทำไมถึงเรียนไทยมาเรียนต่อที่จุฬาเป็นไงบ้างชีวิตที่ญี่ปุ่นกับชีวิตที่ไทยต่างกันไหมแล้วก็ทำยังไงถึงได้เก่งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ทำไมผู้ชายญี่ปุ่นนอกใจขนาดนี้แล้วก็พายุเคยมีแฟนคนไทยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเมื่อวันก่อนผมลองโพสต์ว่ารับคำถามจากทุกคนแล้วได้รับคำถามเยอะขอบคุณมากครับวันนี้จะตอบทั้งหมดเท่าที่จะทำได้เดี๋ยวไขข้อข้องใจของทุกคนกันนะครับไปกันเลยปูอันแรกก็คือแรงบันดาลใจอะไรทำให้เรียนไทยทุกคนเข้าใจใช่ไหมที่ญี่ปุ่นมีคนเรียนไทยน้อยใช่ไหมคนส่วนใหญ่ปกติเลือกภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาสเปนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมหลงไหลภาษาไทยอันนี้ทำไมจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะเรียกว่าเป็นบุญวาสนาก็ใช่ก่อนที่จะเข้ามหาลัยผมคิดมานานว่าจะเอกภาษาอะไรดีที่มหาลัยตอนเป็นม.ปลายผมชอบภาษาอังกฤษเพราะว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษได้คล่องดูเท่ใช่ไหมเรื่องง่ายๆแต่ผมไม่ค่อยสนใจภาษาอังกฤษแล้วเพราะว่ามีคนเรียนเยอะมีคนพูดได้เยอะแล้วใช่ไหมเอกภาษาต่างประเทศที่มหาลัยทันทีผมอยากจะโดดเด่นเพราะฉะนั้นคิดขึ้นมาว่าจะเรียนภาษาที่มีคนเรียนน้อยและมีความศักยภาพในอนาคตมันก็คือภาษาไทยนั่นแหละช่วงนั้นพอดีมีข่าวเกี่ยวกับอาเซียนว่าตลาดอาเซียนจะพัฒนามากขึ้นแล้วมีโอกาสด้านธุรกิจมากขึ้นด้วยพออ่านข่าวเรื่องแบบนี้แล้วผมปิ๊งว่าจะเรียนภาษาไทยถือโอกาสแบบนี้ในอนาคตสุดท้ายผมตัดสินใจว่าจะเอกภาษาไทยที่มหาลัยโตเกียวไกโกคุโกไดกะนะครับอันที่สองอยากให้แชร์วิธีที่จะทำให้พูดอ่านเขียนภาษาอื่นคล่องคำถามนี้ตอบยากมากๆเอาจริงนะที่สำคัญที่สุดก็คือแรงบันดาลใจนั่นแหละเรียนเหมือนโดนบังคับไม่ก็มีประโยชน์ถ้าคุณชอบภาษานั้นก็เรียนถ้าไม่ชอบไม่ต้องเรียนแล้วต้องเข้าใจว่าใช้เวลานานจนเก่งภาษาต่างประเทศอันนี้เรื่องธรรมดาไม่ต้องรีบทุกคนเป็นแบบนี้นะคะผมก็ตอนแรกๆไม่ค่อยเก่งภาษาไทยแต่ค่อยๆเรียนค่อยๆเก่งแล้วอย่าลืมนะครับว่าถ้าอยากคล่องต้องลองใช้ภาษานั้นกับ Native นะครับถ้าเรียนในแค่ห้องเรียนไม่มีวันคล่องอย่าลืมนะครับต้องลองใช้อันนี้สำคัญมากอันที่3ก็คืออยากรู้ว่าสังคมญี่ปุ่นมีข้อดีข้อเสียยังไงคำถามนี้น่าสนใจมากคิดว่าข้อดีสังคมญี่ปุ่นก็คือขยันกับเรื่องทุกอย่างเช่นทำงานจริงจังเรียนจริงจังอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับสังคมไทยของญี่ปุ่นมีข้อดีแบบนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าสังคมญี่ปุ่นมีข้อเสียด้วยคือสังคมญี่ปุ่นไม่ค่อยมีน้ำใจกับคนอื่นหมายถึงว่าคนญี่ปุ่นใจดีก็จริงนะคนไทยบางคนบอกว่าคนญี่ปุ่นใจดีอันนี้ดีใจครับแต่ถ้าบอกตามประสบการณ์ผมที่ไทยคนญี่ปุ่นไม่ค่อยสนใจคนอื่นใช่ไหมโดยเฉพาะคนต่างชาติภาษาไทยมีคำว่าให้ใจเพื่อนตายจุดๆเป็นเพื่อนใช่ไหมแต่จริงๆนะผมคิดว่าพวกคำนั้นแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นไม่มีคำแปลที่มีความหมายเดียวกับพวกคำนั้นครับเพราะว่าสังคมญี่ปุ่นกับสังคมไทยต่างกันนะครับคนญี่ปุ่นบางคนไม่ค่อยยอมรับความแตกต่างระหว่างตัวเองกับอีกฝ่ายในที่นี่หมายถึงคนต่างชาติเพราะฉะนั้นคนไทยบางคนบอกว่าหาเพื่อนคนญี่ปุ่นยากแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ว่าคนญี่ปุ่นทุกคนเป็นแบบนี้หาเพื่อนคนญี่ปุ่นได้นะคะคนส่วนใหญ่ใจดีมีน้ำใจนะครับอันที่4มาอาศัยอยู่ที่ไทยเมื่อไหร่จากพี่เคนจินะครับเคนจิさんありがとうございますจริงๆแล้วอยากไปไทยมากแต่ตอนนี้อยากเก็บประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นนะครับที่บริษัทญี่ปุ่นนะครับแล้วค่อยย้ายไปที่ไทยนะครับแต่ตอนนี้จะพยายามเรียนภาษาไทยต่อเนื่องนะครับ頑張りますケンジさんよろしくお願いしますอันที่5อันนี้สนุกมากทำไมผู้ชายญี่ปุ่นชอบนอกใจขอโทษครับ
เป็นตัวแทนของผู้ชายญี่ปุ่นขอโทษนะครับน่าจะเรื่องนี้น่าจะถูกต้นนะครับเห็นข่าวเรื่องนอกใจบ่อยที่ญี่ปุ่นแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมคิดว่าคนไทยก็เหมือนกันมันบางทีเห็นข่าวผู้หญิงไทยฆ่าผู้ชายไทยเพราะว่าเขานอกใจทุกประเทศมีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับอันที่ 6พี่พายุมีแฟนหรือยังครับแล้วถ้าอยากมีแฟนเป็นคนไทยหรือคนญี่ปุ่นขอไม่บอกได้ไหมใครถามเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามีแฟนคนไทยทุกวันน่าจะสนุกแน่นอนครับเพราะว่าคุยกันเป็นภาษาไทยได้และเรียนรู้หลายอย่างได้แล้วถ้าเป็นไปได้อยากคบกับคนไทยที่พูดญี่ปุ่นได้และชอบสอนให้บอกได้แค่นี้นะที่ 7หลังจากเป็นชากาจิแล้วคิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะไหมครับมีวิธีการจัดการกับปัญหาตามไปจากตอนที่เป็นนักเรียนหรือเปล่าแล้วก็อยากฟังเรื่องชีวิตวัยทำงานค่ะทำยังไงให้ความสดใสแบบช่วงมหาลัยไม่หายไปคำถามเยอะมากใครถามขอบคุณนะหนูดีมีคลิปสัมภาษณ์หนูดีครับขอแนะนำให้ดูนะครับก็ความสดใสไม่มีอยู่แล้วนะหนูดีคิดว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองยังสนใจภาษาไทยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ปัญหาคือมีเวลาว่างน้อยลงตื่นเช้าไปทำงานบางวันทำโอทีกับดึกไม่มีเวลาเรียนภาษาไทยชีวิตทำงานต่างจากชีวิตนักศึกษาต้องมีความรับผิดชอบสูงบางทีหัวหน้าดูเครียดมากขอแนะนำให้คนไทยไม่ทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะจ๊ะเป็นไงบ้างครับจริงๆแล้วยังมีคำถามเยอะแต่ตอบในคลิปอย่างเดียวไม่ได้ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นชีวิตญี่ปุ่นหรือว่าเกี่ยวกับพายุส่งของเป็นในคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่นะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ